สวัสดีครับผมมาถึง EP ที่79นี้แล้วนะครับผม EP ที่79นี้เราจะมาทำรูปเชือกถักสไตล์จีนนะครับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการทำนั้นเขาทำกันยังไงกันนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมเราไปสร้างรูปตารางขึ้นมาก่อนนะครับโดยใช้เครื่องมือนี้ครับ Rectangle Grid Tool เนี่ยครับผม ทำการสร้างตารางขึ้นมานะครับที่เราจะสร้างเนี่ยก็สักประมาณขนาดประมาณ400พิกเซลนะครับ400คูณ400พิกเซลนะครับแล้วก็จำนวนตารางเนี่ยอยู่ที่3นะครับผมจากเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคครับเราก็จะได้รูปตารางขึ้นมาครับผมเดี๋ยวเราปรับเป็น1 point ก่อนละกันนะครับเพื่อจะได้ดูง่ายๆจากนั้นนะครับผมเราก็จะมาที่ถาดเครื่องมือผ่านไฟเดอร์นี้นะครับเลือกนี้ครับ device นะครับผมจากนั้นก็คลิกขวานะครับเลือก ungroup นะครับทำการลบบางช่องนะครับที่เราไม่ได้ใช้ออกเพื่อให้เป็นลวดลายขึ้นมานะครับผมก็จะลบเป็นแบบมีว่างอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นก็ทำการเลือกรูปทั้งหมดนี้นะครับผมทำการหมุนนะครับที่ประมาณ45องศานี้นะครับอย่าเพิ่งหมุนก่อนดีกว่าครับมาที่นี้ก่อนครับมาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool นี้นะครับแล้วก็เลือกจุดเลือก point นั่นแหละครับเลือกใช่ครับ Accord นะครับผมตรงเฉพาะด้านนอกนะครับผมทั้งหมดของสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านนอกนะครับทำการสร้างให้เข้ามนอย่างนี้นะครับเลื่อนลงมานี่นะครับก็จะได้รูปอย่างนี้หลังจากนั้นก็เลือกทั้งหมดนะครับทำการหมุนที่45องศานะครับเริ่มรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับผมจากนั้นก็เลือกทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งปรับขนาดของเส้นสโตรกเนี่ยเป็นสักประมาณ20ดูนะครับถ้าเกิดดูยังไม่สวยงามก็ปรับอยู่ที่ประมาณ30เรียบร้อยครับผมเท่านี้ลวดลายรูปเชือกถักสไตล์จีนเราก็ได้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ใช้ตอนงานตรุษจีนปีหน้าก็ได้ครับหรือว่าช่วงวันไหว้พระจันทร์นะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้รูปถักเยอะขึ้นเนี่ยก็เพิ่มปริมาณของช่องกริดนะครับผมที่อาจจะเป็น5x5ก็ได้นะครับผมลองเอาไปปรับแต่งกันดูนะครับยังไงก็เอามาอวดกันบ้างนะครับผมถ้าเกิดชอบ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ